วันนี้ค่ะเราได้ไข่ปลาหมึกมานะคะ เราก็เอาลงไปคั่วในกระทะให้หอมเลยค่ะโดยไม่ต้องใส่น้ำมันป่นเดี๋ยวมันจะกระเด็นจ้ะเสร็จแล้วเราก็ซอยกะหล่ำปีนะคะลองไว้ก้นจานค่ะแล้วก็เทไข่ปลาหมึกของเรานะคะลงไปเลยค่ะจัดให้สวยงามนะคะแล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะราดลงไปเลยค่ะไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรเยอะแยะนี่ราดไปเสร็จแล้วมันก็น่ากินแล้วตัวเองอร่อยด้วยนะคะลองดูค่ะ